ชื่อว่าพี่น้องทั้งหลายที่นมัสการพระเจ้าไม่ว่าจะอยู่ในสถานนมัสการหรือผ่านระบบออนไลน์ของคริสตจักรเราทั้งหลายล้วนแล้วแต่มีความตั้งใจที่จะนมัสการพระเจ้าแต่ตั้งใจแค่บางช่วงเวลาในช่วงเวลาทั้งหมดไม่พอสิ่งสำคัญกว่าคือเราต้องตั้งใจที่จะฟังว่าพระเจ้าต้องการที่จะสื่อสารหรือบอกอะไรกับเราคริสเตียนนั้นมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเราพร้อมจะบอกพระเจ้าทุกเรื่องแต่เราไม่พร้อมจะฟังพระเจ้าแม้แต่เรื่องนี้และนี่คือปัญหาของคริสเตียนเพราะว่าเวลาที่เราเริ่มต้นอธิษฐานทันทีที่เราอธิษฐานนั้นคือเราบอกความต้องการของเราต่อพระเจ้าทั้งหมดแต่เราไม่ฟังว่าพระเจ้าต้องการบอกอะไรและวิธีการฟังที่ดีที่สุดว่าพระเจ้าต้องการจะบอกหรือสื่อสารให้เรานั่นคือพระคัมภีร์ที่เราจะต้องอ่านด้วยนี่เองคุณลักษณะพื้นฐานของการดำเนินชีวิตคริสเตียนของใครก็ตามที่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ของใครก็ตามที่ได้ต้อนรับเอาพระเจ้าเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยรอดในชีวิตคุณลักษณะพื้นฐานเราทั้งหลายรู้คำศัพท์เฉพาะคำของคริสเตียนเป็นอย่างดีเราเรียกว่าการเข้าเฝ้าพระเจ้าส่วนตัวเพราะว่านั่นคือพื้นฐานของการดำเนินชีวิตเพื่อที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระผู้สร้างชีวิตของเราทั้งหลายพระเจ้าผู้ทรงผู้ไถ่เราทั้งหลายพระเจ้าผู้ทรงรักเราทั้งหลายเพื่อเราจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์เพื่อเราจะใช้เวลาอย่างดื่มด่ำกับพระองค์และมีชีวิตที่สนิทสนมและรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ผ่านทางพระคำที่เราได้อ่านในเวลาที่เรากำลังเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วผมบอกไม่ได้ครับว่าใครบ้างแต่ผมปรารถนาที่ใจทุกคนนั้นมีชีวิตที่เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าสิ้นพี่น้องที่รักถ้าบอกว่าอ่านพระคัมภีร์แล้วเราจะยอดเยี่ยมรู้จักพระเจ้าดีหรือไม่เกรงว่านั่นไม่น่าจะใช่คำยืนยัน 100%แต่ถ้าเรามีท่าทีที่ถูกต้องต่อพระคำอ่านพระคำด้วยความตั้งใจและสิ่งที่อยู่ภายในนั้นถูกต้องก่อนเริ่มต้นอย่างนั้นเราจะเป็นเหมือนยิวที่ค้นดูพระคำของพระเจ้าทุกวันที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าจิตใจของเขานั้นสูงแต่ถ้าท่าทีภายในใจของเราไม่ถูกต้องแม้เราอ่านพระคัมภีร์มากกว่าคนอื่นชีวิตของเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีการเติบโตในพระเจ้าเช่นเดียวกันกับฟาริสีนั้นอ่านพระคัมภีร์มากกว่าคนอื่นแต่ชีวิตฟาริสีไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อพระเยซูมาฟาริสีไม่รู้จักและตรงก้ามไปจับพระเยซูตึงเสียที่กางเขนนั้นอะไรคือสิ่งสำคัญคือการที่เราจะรู้ถึงน้ำพระทัยท่าทีภายในใจของเรานั่นแหละสำคัญเมื่อเราอยู่ต่อพระเจ้าบางครั้งเรากำลังเตือนสติและสั่งสอนเราให้รู้ว่าเรากำลังทำผิดอยู่นะเรากำลังยุ่งอยู่กับความบาปบางอย่างเรากำลังดำเนินชีวิตที่พระไม่พอพระทัยอยู่นะพระกำลังเตือนเราและด้วยหัวใจที่จำนนเพราะว่าเรายอมต่อพระคำของพระเจ้าทำให้เรานั้นสารภาพบาปกลับใจใหม่และนำตัวกลับขึ้นมาสู่จุดที่ถูกต้องครั้งหนึ่งต่อพระเจ้าเพื่อเราจะรับความโปรดปรานรับพระเมตตารับเอาพระคุณของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเราทั้งหลายและนี่แหละสิ่งที่กำลังอธิบายนั่นคือกระบวนการของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเป็นเรื่องของการเรียนรู้ในชีวิตของเราไม่ได้เป็นหุ่นยนต์พระเจ้าไม่ได้ใส่ถ่านและกดรีโมทและบังคับเราไม่ใช่แต่พระเจ้าอิสระเสรีภาพให้สิทธิ์ทุกอย่างกับเราทั้งหลายเพื่อเราจะเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตกับพระองค์เมื่อเราดำเนินอย่างดีเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องและดำเนินอย่างถูกต้องพระเจ้าโปรดเมตตาอวยพรชีวิตของเราแต่เมื่อเราเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องแต่เราทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามพระเจ้ามีบทเรียนตีสอนชีวิตของเรานั่นเป็นเรื่องปกตินั่นก็พระเจ้าได้ช่วยเราพี่น้องในเช้านี้เราต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆเราไม่พูดถึงภาพของประเทศแล้วล่ะแต่เราพูดถึงจังหวัดที่เราอาศัยอยู่โควิด-19ไม่ได้ดูเหมือนว่าบรรเทาเบาบางลงแต่ดูเหมือนหนักขึ้นใช่ไหมครับแต่แม้ว่าหนักขึ้นเราทั้งหลายก็ขอบพระคุณพระเจ้ายังคงมาที่คริสตจักรและนมัสการพระเจ้าร่วมกันได้แม้ว่ามีเพียงจำนวนหนึ่งไม่มากเท่าไหร่แต่อีกจำนวนหนึ่งที่มากกว่าก็กำลังนมัสการผ่านระบบออนไลน์พี่น้องนั่นเราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่านี่คือความตั้งใจนี่คือท่าทีที่ถูกต้องของเราทั้งหลายหัวข้อในเช้านี้สิ่งที่อยากจะกล่าวก็คือ
ให้เราแบกกางเขนของพระคริสต์ในทุกๆวันนี่หัวข้อให้เราแบกกางเขนของพระคริสต์ในทุกๆวันแล้วพระคัมภีร์ตรงและหัวข้อนี้มาจากพระคัมภีร์ลูกาบทที่9ข้อที่23เราดูพระคัมภีร์สิครับว่าพระคัมภีร์บันทึกว่าอะไรลูกาบทที่9ข้อที่23ได้กล่าวอะไรไว้พระองค์จึงตรัสแก่คนทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองและรับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามาหัวข้อคือให้เราแบกกางเขนของพระคริสต์ในทุกๆวันและมาจากลูกาบทที่9:23บอกว่าพระเยซูกล่าวกับสาวกของพระองค์กับคนทั้งหลายว่าใครจะตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองรับกางเขนของตนเองแบกทุกวันและตามเรามาคือตามพระองค์มาจากเนื้อความพระคัมภีร์ตอนนี้พี่น้องเป็นคำพูดของพระเยซูเจ้าที่กำลังพูดคุยกับสาวกของพระองค์พระเยซูกำลังสนทนากับสาวกและสาวกก็กำลังคุยกันในลักษณะว่าพระองค์เป็นใครกันแน่ประมาณนั้นแล้วพระเยซูก็ถามว่าคนทั้งหลายบอกว่าเราเป็นใครบ้างก็บอกว่าเป็นเอลียาบ้างก็บอกว่าเป็นยอห์นบ้างก็บอกว่าเป็นผู้เผยชนะโบราณที่กลับมาเกิดที่บังเกิดใหม่คือพูดง่ายๆคนที่ลือกันว่าพระเยซูเป็นนั้นเป็นนี้เป็นนั้นเป็นนี้แต่คนที่ใกล้ชิดพระเยซูคือสาวกของพระองค์กำลังอยู่กับพระองค์เวลานั้นเป็นบทสนทนาของพระเยซูกับสาวกพระเยซูก็เลยถามว่าแล้วพวกท่านคิดว่าเราเป็นใครเปโตรก็บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ของพระผู้เป็นเจ้าคือผู้ที่พระเจ้าได้สัญญาไว้คือผู้ที่พระเจ้าได้สัญญาไว้พระองค์คือผู้นั้นและพระเยซูบอกพระยานทรงโปรดให้ท่านรู้และในเรื่องความที่เราอ่านนั้นแม้ว่าไม่ได้มีบางคำที่ผมกำลังพูดถึงเพราะว่าเราต้องไปรู้จักที่อื่นแต่ว่าความหมายคือประมาณนั้นพระเยซูเลยบอกกับสาวกทั้งหลายบอกว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเราให้ผู้นั้นเอาชนะตนเองและรับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามาที่จริงแล้วพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวและบันทึกไว้ในพระกิตติคุณทั้ง3เล่มทั้งมัทธิวมาระโกและลูกาเมื่อเราอ่านจาก3ที่เราเห็นเรื่องความที่แตกต่างกันเล็กน้อยไม่มากนั่นก็คือว่าจุดประสงค์ของผู้เขียนนั้นกำลังสื่อสารอะไรกับผู้อ่านในเวลานั้นที่มีไปถึงคนเราแต่พี่น้องครับเมื่อพระองค์ตรัสแบบนี้กับสาวกพวกสาวกของพระองค์ทราบดีว่าพระองค์กำลังหมายถึงอะไรสาวกรู้ว่าพระเยซูกำลังหมายถึงอะไรเมื่อพูดแบบนี้เพราะว่าในเวลานั้นการดึงกางเขนนั้นเป็นวิธีการประหารชีวิตที่คนโรมหรือชาวโรมันเนี่ยใช้ลงโทษอาชญากรที่รุนแรงและวิธีการคือนักโทษจะต้องแบกกางเขนของตัวเองไปยังแดนประหารของตัวเองการแบกกางเขนนั้นเป็นการบ่งบอกว่าอะไรยอมจำนนต่ออำนาจของโรมนั่นคือความหมายซึ่งในเวลานั้นชาวกาลิลีมากมายได้ถูกประหารด้วยวิธีการแบบนี้และพระเยซูทรงใช้ภาพของการแบกกางเขนนี่แหละเพื่อแสดงถึงการยอมจำนนอย่างสิ้นเชิงที่พระองค์ทรงเรียกร้องจากคนทั้งหลายที่กำลังจะติดตามพระองค์พระเยซูใช้ภาพนี้สาวกของพระองค์เข้าใจภาพที่พวกสาวกของพระองค์แบกกางเขนตามพระองค์ไปพวกสาวกเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรพี่น้องในการติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าหมายความว่าอะไรครับอุทิศทั้งหมดอุทิศทั้งชีวิตไม่ว่าจะต้องเสี่ยงไม่ว่าต้องพบกับความพินาศเราจะไม่หันกลับและจะติดตามพระองค์ตลอดไปแต่เงื่อนไขที่สำคัญคืออะไรต้องเต็มใจปฏิเสธตัวเองก่อนเต็มใจไม่พอต้องเต็มใจรับกางเขนของตัวด้วยแล้วก็แบกตามพระองค์มาพระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้พระเยซูต้องแบกกางเขนที่พระองค์ไม่ควรจะแบกแต่พระองค์เต็มใจที่จะรับกางเขนนั้นเพื่อช่วยเราทั้งหลายพี่น้องและนั่นคือการเชื่อฟังของพระองค์ที่มีต่อพระบิดาและพระเจ้าให้ภาพนี้เพื่อเราทั้งหลายจะเรียนแบบอย่างกับพระองค์และเชื่อฟังพระองค์คือเดินตามพระองค์จนถึงที่สุดปฏิเสธตัวเองความต้องการของตัวเอง
ปฏิเสธที่เราจะเลือกทางเดินชีวิตโดยไม่คำนึงถึงเส้นทางในการติดตามพระเจ้าพี่น้องที่รักพระเยซูก็กำลังกล่าวเป็นในกับคนทั้งหลายในเวลาที่เป็นสาวกเพราะว่าสิ่งที่พวกท่านจะเจอนั้นก็เจอแบบเดียวกันกับที่เราจะเจอเพราะเมื่อเราอ่านต่อไปพระคัมภีร์ก็บอกว่าอะไรครับผู้ใดใครจะได้ชีวิตผู้นั้นจะเสียชีวิตและพระเยซูก็อธิบายคนเหล่านั้นฟังและเข้าใจได้ไม่ยากแต่ในเช้านี้สิ่งที่ผมอยากจะนำความท้าทายจากพระคัมภีร์ข้อนี้มาถึงเราทั้งหลายนั่นคือให้เราแบกกางเขนของพระคริสต์ในทุกๆวันและนั่นคือความท้าทายที่ผมอยากจะนำมาถึงเราทั้งหลายที่เป็นผู้ฟังในเช้านี้ให้เราแบกกางเขนของพระคริสต์ในทุกๆวันทำไมเราต้องแบกประการที่หนึ่งเพื่อที่เราจะไม่ลืมตัวว่าพระเยซูทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราในทุกๆวันง่ายๆคือไม่ลืมตัวว่าใครเป็นเจ้าของชีวิตของเราการแบกกางเขนนั้นทำให้เราไม่ลืมตัวประการที่หนึ่งปัญหาใหญ่ของมนุษย์คืออะไรรู้ไหมครับพี่น้องคือเมื่อดำเนินชีวิตไปสักระยะหนึ่งเรามักลืมตัวเรามักลืมนี่คือปัญหาบางทีพ่อแม่ลืมตัวนึกว่าลืมไปว่าตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่คืออะไรปล่อยปละละเลยลูกมีลูกแล้วก็ปล่อยปละทิ้งกว้างไม่ได้ดูแลลูกบางทีลืมตัวเพราะว่าเราคุ้นชินอยู่กับการดำเนินชีวิตแบบนั้นมันเป็นอะไรที่จำเจเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสุดท้ายลืมบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองเราลืมตัวมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นท่ามกลางการดำเนินชีวิตของผู้คนไม่ว่าใครก็ตามและเช่นเดียวกันเมื่อเราติดตามพระเยซูเจ้าเมื่อเราเดินไปเรื่อยๆดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ไปเรื่อยๆเราถูกหลายอย่างที่ล่อลวงและดึงชีวิตของเราบางครั้งอาจจะเป็นอย่างนั้นหรืออาจจะไม่มีอะไรมาล่อลวงดึงชีวิตของเราออกไปจากทางของพระเจ้าแต่เมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเยซูเจ้าไปเรื่อยๆดูมันเป็นความจำใจสุดท้ายเราลืมไปว่าเราเป็นใครเราลืมสุดท้ายเรากลับมาได้คำตอบว่าอ๋อเราเองเป็นเจ้าของชีวิตซึ่งเป็นคำตอบที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ในชีวิตของเราเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความจำเจที่เราเดินกับพระองค์การขาดชีวิตชีวาขาดความสดใหม่ขาดความสดชื่นกับพระเจ้าทำให้เราลืมไปว่าพระเยซูเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตของเราพี่น้องสุดท้ายเราคิดว่าเราเองเป็นเจ้าของชีวิตของเราทั้งที่แล้วไม่ใช่พี่น้องการแบกกางเขนนั้นกำลังตอกย้ำกับเราว่าเราเป็นใครอยู่ในสถานะอะไรเป็นการตอกย้ำว่าตัวเราเป็นคนของพระเจ้าคนของสวรรค์คนของโลกหน้าไม่ใช่คนของโลกนี้บางครั้งเราสนุกกับโลกนี้เราทุ่มเทกับโลกนี้มากจนเกินไปจนลืมตัวเราเป็นคนของพระเยซูเจ้าหลายคนยังสงสัยเอ้าเราเป็นคนของพระองค์ได้อย่างไรพี่น้องจริงๆแล้วเราต้องตายเรารู้ใช่ไหมครับเราไม่สมควรจะได้รับพระคุณใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันเหมาะสมแล้วกับการที่เราจะต้องเป็นอย่างนั้นโดนอย่างนั้นคือความตายมาถึงชีวิตของเราเพราะว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปและสูญจากพระสิริของพระเจ้าและค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเยซูเจ้าคือชีวิตนิรันดร์แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในองค์พระเยซูเจ้าพี่น้องนั่นโดยพระเมตตาคุณที่พระเจ้าทรงมีต่อมนุษย์ทุกคนและทรงมีต่อชีวิตของเราโดยเฉพาะทำให้เราได้รับพระคุณของพระเจ้าผ่านทางองค์พระเยซูเจ้าใน2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 14-15 บอกว่าอะไรเพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่พอเราคิดเห็นอย่างนี้ว่ามีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวงฉะนั้นคนทั้งปวงที่ตายแล้วและพระองค์ได้ทรงไว้พระชนเพื่อคนทั้งปวงผู้คนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองต่อไปแต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่ของเรานั่นหมายความว่าไม่ลืมตัวคุณจะตายแล้วตายนานแล้วแต่พระเยซูได้ชำระชีวิตของคุณได้เปลี่ยนแปลงสถานะจากชีวิตของคุณที่ต่ำต้อยที่อยู่ในความบาปมาสู่ความสว่างมาสู่ชีวิตใหม่เป็นชีวิตนิรันดร์นั่นคุณไม่ใช่เจ้าของอย่าลืมตัวแล้วพระคำของเจ้ากล่าวต่อไปเพื่อเราได้เข้าใจว่าอะไรใน1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 19 20บอกว่าอะไรท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้าท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองเราสังเกตเราไม่ใช่เจ้าของตัวเราเองพระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงเหตุฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิดพระเจ้าซื้อชีวิตของเราเรียบร้อยแล้วด้วยราคาสูงราคาที่ว่าคือโลหิตของพระเจ้าที่หลั่งลิ้นบนไม้กางเขนเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 7บอกว่าอะไรในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่บาปโดยพระฤทธิ์ของพระองค์
คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์พระเจ้าเต็มไปด้วยพระกรุณาพระเจ้าเต็มไปด้วยพระกรุณาอันอุดมแปลว่าอะไรบริบูรณ์พร้อมอยู่เสมอที่จะช่วยและชำระชีวิตของเราขอเพียงเราเปิดใจยอมรับสิ่งนี้จากพระองค์แค่นั้นเองระฆังยังไม่หมดยกนกหวีดยังไม่เป่าหมดเวลาเรายังอยู่ในสนามการแข่งขันเพราะว่าพระเจ้ายังไม่เสด็จกลับมาครั้งที่สองเราจึงยังมีโอกาสที่จะรับเอาพระคุณของพระองค์แต่พี่น้องหลายนี่คือพูดเผื่อไว้แต่เราทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่และนมัสการออนไลน์อยู่ที่บ้านเรารับเรียบร้อยแล้วเมื่อรับเรียบร้อยแล้วอย่าลืมตัวเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตตัวเองแต่พระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิตของเราเพราะเรารับจากพระองค์ทั้งหมดพระองค์ซื้อเราด้วยราคาสูงซื้อเราโดยพระฤทธิ์ของพระองค์พี่น้องเราควรจะต้องตายเพราะความบาปของเราแต่พระเจ้าจ่ายราคาซื้อเราเรียบร้อยแล้วไถ่เราจากความบาปนำเราจากอีกฝากหนึ่งที่ไม่มีอะไรดีเลยมาอยู่อีกฝากหนึ่งที่เรียกว่าดีทุกอย่างด้วยนี้พระคัมภีร์จึงย้ำกับเราในกาลาเทียบทที่2 ข้อ 20บอกว่าอะไรข้าพเจ้าถูกตึงไว้กับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้าพระเยซูเจ้ารักเราพระเจ้ารักเราพระองค์ได้สละพระชนชีพของพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะได้กลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งและนั่นแหละวินาทีที่พระองค์ถูกตึงบนกางเขนเป็นวินาทีเดียวกันกับที่เราถูกตึงไว้กับพระองค์เรียบร้อยแล้วทำให้เราเองไม่ใช่เจ้าของชีวิตของเราเองอีกต่อไปแต่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราพี่น้องและนี่คือความจริงทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เหมือนเราเป็นเจ้าของไม่ใช่แต่พระองค์เป็นเจ้าของเราจึงดำเนินชีวิตเพื่อที่จะอยู่เพื่อที่จะมีขอโทษเราจึงดำเนินชีวิตเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์นั้นประการที่หนึ่งให้เราตระหนักว่าเรากำลังแบกกางเขนของพระคริสต์เพื่ออะไรเพื่อเราจะไม่ลืมตัวว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตวันนี้คริสเตียนจำนวนมากลืมตัวและการลืมตัวนั่นแหละทำให้เราห่างไกลจากพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็พระเจ้าไม่ตามพี่น้องกับการดำเนินชีวิตคริสเตียนไม่มีทางลัดทางอ้อมอาจจะมีแต่อาจจะเหนื่อยและยากลำบากหน่อยสำหรับคนนั้นที่ชอบที่จะเดินอ้อมแต่ทางของพระเยซูคือทางตรงเพราะว่าพระคัมภีร์บอกของพระเจ้าว่าเราเป็นทางนั้นเป็นชีวิตและอะไรครับไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรากันทางตรงไม่ต้องอ้อมและนั่นคือประการที่หนึ่งเพื่อเราจะยังคงมุ่งมั่นที่จะไปถึงเป้าหมายที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้สำหรับชีวิตของเราทั้งหลายพี่น้องให้เราแบกกางเขนของพระคริสต์ในทุกๆวันประการที่สองเพื่อที่เราจะเรียนรู้ในการปฏิเสธตัวเองและมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆวันเพื่อเราเรียนรู้ที่จะปฏิเสธตัวเองการแบกกางเขนนั้นมันตอกย้ำให้เรารู้ว่าใครเป็นเจ้าของเพื่อเราเรียนรู้ที่จะปฏิเสธตัวเองและมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆวันพี่น้องครับแม้ว่าเราทั้งหลายได้รับการไถ่บาปโดยพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนเรียบร้อยแล้วและนี่คือความจริงและนี่คือสิ่งที่เราควรจะแฮปปี้มีความสุขเพราะเราได้รับแล้วแต่ในความเป็นจริงคือยังคงมีธรรมชาติอยู่สองธรรมชาติที่อยู่ในชีวิตเราคือธรรมชาติเดิมธรรมชาติเก่าธรรมชาติแห่งบาปยังอยู่ไม่ได้ไปไหนยังอยู่แต่เผอิญเมื่อเราได้ต่อรับพระเจ้าเราบังเกิดใหม่พระเยซูเจ้าได้สร้างธรรมชาติใหม่ใส่ธรรมชาติใหม่เป็นธรรมชาติฝ่ายพระวิญญาณเข้ามาเพื่อกดธรรมชาติเดิมไว้ทำให้ธรรมชาติสองอย่างนี้อยู่ในคนคนเดียวก็เลยสองร่างในหนึ่งคนชีวิตเก่ากับชีวิตใหม่ธรรมชาติเก่ากับธรรมชาติใหม่ธรรมชาติแห่งบาปธรรมชาติแห่งนิรันดร์กับธรรมชาติของฝ่ายพระวิญญาณอยู่ในชีวิตของเราแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันมีปัญหาแหละครับถ้าเราป้อนอาหารไม่ถูกมันเกิดปัญหาแน่แหละครับปัญหาคืออะไรถ้าธรรมชาติอย่างหนึ่งอ่อนแอธรรมชาติอย่างหนึ่งแข็งแรงธรรมชาติที่แข็งแรงก็จะสำแดงออกมามากเป็นพิเศษ
แต่เราต้องเรียนรู้ก่อนพระคำของพระเจ้าบอกชัดเจนในเอเฟซัสบทที่4 23 24บอกว่าอะไรและจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่และให้ท่านสวมสภาพใหม่ซึ่งสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์แท้จริงมันก็ว่าเวลาที่เราต้อนรับพระเจ้าเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยเราในชีวิตเราบังเกิดใหม่เราได้รับการประทับตาโดยพระยาบริสุทธิ์ยืนยันว่าเราเป็นคนของพระองค์และธรรมชาติใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นในชีวิตของเราวิญญาณจิตของเราเริ่มต้นเปลี่ยนใหม่จำได้ไหมครับโรมบทที่12ข้อที่1 กับ 2ข้อที่1เราท่องได้นะเหตุฉะนั้นให้เราได้ถวายตัวของเราใช่ไหมแต่ข้อที่2คืออะไรและจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบและอะไรเป็นที่อะไรดีอะไรเป็นที่ชอบและอะไรดียอดเยี่ยมนั่นมันเริ่มต้นจากจิตวิญญาณของเราได้รับการเปลี่ยนใหม่แล้วพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่และใครเปลี่ยนพระเจ้าเปลี่ยนเราและสวมสภาพใหม่ที่ทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้าสร้างเราตามแบบอย่างของพระเจ้าเราชอบคำนี้ไม่ใช่หรือครับไอดอลแม้เวลานี้กำลังดังเลยในประเทศไทยใครมาประเทศไทยแล้วไปยืนกินลูกชิ้นคนก็แห่กันไปกินตามโอ้แม่ค้าบอกว่า2-3 วันนี้ยืนทอดลูกชิ้นกันไม่ไหวแล้วเจ็บขาเหลือเกินเพราะว่าคนแห่กันมาต่อแถวซื้อเพราะว่าไอดอลที่เรากินเราก็ไปกินตามแต่พี่น้องที่รักไอดอลของเราคือพระเยซูเจ้าเราถูกสร้างตามแบบอย่างของพระองค์นั้นพระเจ้าเป็นแบบไหนเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นแบบเดียวกับพระองค์แล้วเราจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไรเราต้องทำให้ตัวเก่าของเรานั้นอยู่นิ่งๆอย่าปล่อยให้มันมีทำงานมากนะพี่น้องธรรมชาติ2 อย่างนี้สู้กันคือเนื้อหนังกับวิญญาณพี่น้องที่รักทั้งหลายขึ้นอยู่กับว่าเราจะเสริมสร้างฝ่ายไหนล่ะในชีวิตของเราแม้เราจะเป็นคริสเตียนและดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าแต่ในความเป็นจริงคืออะไรครับพี่น้องในความเป็นจริงคือเรายังคงต่อสู้ในชีวิตของเราทุกๆวันในธรรมชาติ2 อย่างนี้อาจารย์เปาโลได้บอกเราว่าอะไรในโรมบทที่7 19 20 21และ25บอกว่าอะไรอ่านดูสิครับด้วยว่าการดีซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำข้าพเจ้าไม่ได้ทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาทำข้าพเจ้ายังทำอยู่ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเองเป็นผู้กระทำแต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั้นเองเป็นผู้กระทำดังนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นว่าเป็นกฎธรรมดาอย่างหนึ่งคือเมื่อใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำความดีความชั่วก็พร้อมที่จะถูกขึ้นเนื้อหนังก็พร้อมจะเล่นงานก็พร้อมจะต่อสู้ไม่ให้เรามีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อเราตั้งใจจะถวายเกียรติแด่พระเจ้ามันก็จะมีพลังงานบางอย่างดึงเราไว้และไม่ให้เราไปถึงจุดนั้นและนั่นคือธรรมชาติเดิมที่ถูกกดไว้โดยพระญาณของพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย25บอกว่าอะไรข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระเจ้าของเราฉะนั้นทางด้านจิตใจของข้าพเจ้าเชื่อฟังกฎของพระเจ้าเห็นไหมครับเราอยากจะทำดีจิตใจของเรามุ่งมั่นที่จะทำความดีแต่ด้านฝ่ายเนื้อหนังของข้าพเจ้าเป็นทาสของกฎแห่งบาปเนื้อหนังมันไม่ยอมมันต่อสู้ไม่ยอมให้เราเป็นอย่างที่พระเจ้าจะพอพระทัยไม่ยอมให้เราทำในสิ่งที่พระเจ้าจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ด้วยนี้พระเจ้าได้ช่วยเราให้เข้าใจว่าเราจะเอาชนะมันได้อย่างไรพระเยซูจึงบอกเคล็ดลับให้กับเราพี่น้องในการที่เราจะเอาชนะตัวเก่าหรือธรรมชาติแห่งบาปในการที่เราจะเอาชนะเนื้อหนังในชีวิตของเรานั่นคือการที่เราเองต้องมีชีวิตที่สนิทสนมกับพระองค์เพื่อที่จะรับเอาการครอบครองของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราทั้งหมดในยอห์นบทที่15ข้อที่4 กับ 5บอกว่าอะไรอ่านดูครับจงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่านขันแห่งจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเขาฉันใดท่านทั้งหลายจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉะนั้นเราเป็นท้องเงินท่านทั้งหลายเป็นขันแห่งผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นก็จะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยให้เราสนิทสนมกับพระองค์เข้ามาติดสนิทอยู่กับพระองค์เพื่อเราจะรับการครอบครองรับงานเลี้ยงและรู้ว่าพระองค์ทรงครอบครองอยู่ในชีวิตเราพระองค์เป็นเจ้าของในชีวิตของเราทำให้ธรรมชาติบางธรรมชาติเดิมนั้นถูกกดไว้ถูกจัดการทำมันออกมาเล่นงานเราไม่ได้เพราะว่าชีวิตไฟวิญญาณเรานั้นดีมาก
เพราะพระเจ้าเมตตาพี่น้องในเวลาที่เรากำลังแบกกางเขนของพระคริสต์เจ้าเรากำลังประกาศว่าเราเป็นสาวกของพระองค์ดังนั้นการดำเนินชีวิตของเรานั้นต้องสวยงามและสะท้อนถึงชีวิตที่มีพระเยซูเจ้าออกมาให้คนทั้งหลายได้เห็นและประจักษ์สำแดงชีวิตที่มีพระเยซูคริสต์ออกมาในทุกๆวันพี่น้องเราควรจะเป็นอย่างยิ่งที่จะปฏิเสธความต้องการของตัวเองเมื่อเรารู้ว่าสิ่งนั้นไม่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าบางครั้งเราอยากจะทำแต่เพื่อเห็นแก่พระเยซูเจ้าเราจึงพยายามที่จะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และเราปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นที่ไม่ถูกต้องต่อพระเจ้าเราปฏิเสธไม่ได้หรอกถ้าเรายังบำรุงเลี้ยงชีวิตเก่าของเราอยู่มากกว่าที่จะบำรุงเลี้ยงชีวิตใหม่ของเราเราปฏิเสธไม่ได้หรอกถ้าเราลดน้ำแต่ชีวิตเดิมแต่เราไม่เคยลดน้ำชีวิตใหม่และการลดน้ำชีวิตใหม่พระเยซูให้เคล็ดลับคือการมีชีวิตที่สัมพันธ์และสนิทอยู่กับพระองค์เพื่อเราจะรับการปกครองรับการครอบครองจากพระองค์ด้วยความคิดด้วยจิตใจและด้วยทุกสิ่งที่อยู่ภายในของเราจะรู้ว่าชีวิตของเรานั้นพระองค์ทรงเป็นเจ้าของพี่น้องที่รักพระเจ้าเมตตาโลกนี้ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพยายามที่จะทำลายเกียรติของพระองค์ในทุกๆวันเหตุเพราะว่าความบาปที่ครอบงำอยู่ในชีวิตของมนุษย์ทำให้มนุษย์เป็นอย่างนั้นความบาปทำให้มนุษย์ห่างไกลจากพระเจ้าและไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่เราไม่ถวายเกียรติแต่ก้อนหินและต้นไม้ลูกหินอะไรแบบนั้นเองและพระคัมภีร์บอกกับเราไว้อย่างชัดเจนในสดุดีบทที่115 4, 5, 6, 7บอกว่าอะไรอ่านดูครับลูกเคารพของเรานั้นเป็นเงินและทองคำเป็นหัตถกรรมของมนุษย์ลูกเรานั้นมีปากแต่พูดไม่ได้มีตาแต่ดูไม่ได้มีหูแต่ฟังไม่ได้ยินมีจมูกแต่ดมไม่ได้มีมือแต่คำไม่ได้มีเท้าแต่เดินไม่ได้ลูกเรานั้นทำเสียงในคอไม่ได้ผู้ที่ทำลูกเหล่านั้นจะเป็นเหมือนลูกเหล่านั้นบรรดาผู้ที่วางใจในลูกเหล่านั้นก็เช่นกันเห็นไหมครับแทนที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเรากลับให้เกียรติของพระเจ้าที่ควรจะได้รับนั้นมอบให้กับสิ่งเหล่านี้และนี่แหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเพราะจำได้ไหมในบัญญัติ10 ประการบอกว่าอะไรอย่าสร้างรูปเคารพสำหรับตนใช่ไหมครับพระเจ้าไม่พอพระทัยเพราะว่าเกียรติทั้งหมดควรเป็นของพระองค์ไม่ใช่เป็นของรูปเคารพและความบาปทำให้มนุษย์เป็นอย่างนั้นทำให้มนุษย์ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่นเราทั้งหลายที่เป็นคนของพระเจ้าเราทั้งหลายที่ได้รับการเขียนของพระเจ้าเราทั้งหลายที่แบกการเขียนของพระเจ้าเราเป็นสาวกของพระองค์และดำเนินชีวิตเพื่อสะท้อนให้คนทั้งหลายเห็นว่าเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าเรายืนยันว่าเราแบกการเขียนของพระองค์เพื่อเราถวายเกียรติแด่พระองค์เพราะเราเป็นคนของพระองค์เรารู้จักพระองค์เรารู้ความจริงของพระองค์คนในโลกนี้ไม่รู้ลูกาบท14:27บอกว่าอะไรผู้ใดไม่ได้แบกกางเขนของตนตามเรามาผู้นั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ใครก็ตามที่ไม่แบกกางเขนของตัวเราเองเดินตามพระองค์บอกว่าคนนั้นไม่ผู้ควรและเป็นสาวกของพระองค์ไม่ได้นั้นขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องเมื่อเราแบกกางเขนเป็นการย้ำเตือนถึงชีวิตของเราว่าเราควรที่จะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆวันอะไรก็ตามที่ไม่ถูกต้องอะไรก็ตามที่พระเจ้าไม่พอพระทัยซึ่งเรารู้เราต้องปฏิเสธสิ่งนั้นไม่ให้สิ่งนั้นย่ำกลายเข้ามาในชีวิตเราเพื่อเราจะไม่ให้พระเกียรติของพระเจ้านั้นต้องมัวหมองผ่านการดำเนินชีวิตของเราเพราะว่าพระเจ้าไถ่เราเลือกเราสรรเราออกมาเพื่อเราจะเป็นคนของพระองค์รับเอาพระคุณของพระองค์รับเอาความชอบธรรมของพระองค์เข้ามาในชีวิตเพื่อเราจะถวายเกียรติแด่พระองค์โลกนี้จะได้รู้ว่าพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นั้นเป็นยังไงผ่านการดำเนินชีวิตของเราประการสุดท้ายประการที่3ให้เราแบกกางเขนของพระคริสต์ในทุกๆวันประการที่3เพื่อที่จะยอมจำนนและดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ในทุกๆวันบางวันเราอยากแบกบางวันเราไม่อยากแบกเพราะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าโอ้ยมันหนักเหลือเกินมันไม่ไหวแต่พี่น้องเมื่อเราตระหนักว่าเราแบกกางเขนของพระคริสต์ทุกวันมันกำลังยืนยันว่าเราจำนนต่อพระองค์ในทุกวันและแม้ว่าหนักในความคิดของเราซึ่งมันไม่หนักแต่ในความคิดของเราบอกว่ามันหนักเพราะพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับผู้ที่รักก็ไม่ถือว่าการปฏิบัติตามพระองค์นั้นเป็นภาระใช่ไหมครับเพื่อเราจะยอมจำนนและดำเนินชีวิตตามพระองค์ในทุกๆวัน
ไม่มีอะไรที่รับประกันหรือค้ำประกันชีวิตของเราว่าเราจะติดตามพระเจ้าตลอดไปพี่น้องอย่าประมาทและอย่าชะล่าใจเหมือนกับบอกว่าเราจะไม่เป็นโควิดอย่าประมาทผมฟังคำพยานคำหนึ่งไม่บอกว่าใครเป็นเขาได้เรียนบทเรียนหนึ่งที่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงเป็นโควิดเพราะว่าตัวเองประมาทขอโทษตัวเขาเองไม่รู้แต่ว่าคนใกล้ชิดเขารู้ว่าทำไมเขาเป็นโควิดเพราะว่าประมาทไปไหนไม่เคยใส่แมสไม่เคยใส่แมสคุยกับใครไม่เคยใส่แมสสุดท้ายเป็นโควิดรักษาตัวหลายเดือนพี่น้องไม่มีอะไรรับประกันหรือค้ำประกันชีวิตของเราว่าเราจะติดตามพระเจ้าตลอดไปไม่มีอะไรบอกว่าเราจะไปตลอดรอดฝั่งแม้กระทั่งเปาโลยังกล่าวและย้ำเตือนเราทั้งหลายไว้ใน1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 27บอกว่าอะไรแต่ข้าพเจ้าก็ทุบตีร่างกายให้มันแข็งแรงจนอยู่มือเพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้วข้าพเจ้าเองจะเป็นผู้ที่ใช้การไม่ได้จะประวัติทุบตีตัวเองเมื่อก่อนอะไรเตือนตัวเองเฮ้ยอย่าลืมนะว่าตัวเองเป็นใครไม่ใช่ทำการที่ยิ่งใหญ่ทำการอย่างมโหฬารแต่ตัวเองนั้นใช้การไม่ได้ไม่ได้เข้าแผ่นดินของพระเจ้าการแบกกางเขนเป็นการยอมจำนนและเป็นการที่เราเองจะรู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าทุกๆวันมีเราที่เราทั้งหลายทุกวันนี้มีหลายอย่างที่จะดึงเราออกไปจากทางของพระเจ้าบางคนกำลังอาจจะกำลังเจอปัญหาบางอย่างอยู่เจอปุ๊บน้อยใจพระเจ้าบางคนผิดหวังพระเจ้าไม่ตอบว่าสารสักทีไม่ตอบใช่ไหมไม่ตอบใช่ไหมก็ไม่อธิษฐานก็ได้นั่นว่าอย่างนั้นกับพระเจ้าสงสัยพระเจ้าบางคนดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าอยู่มาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วอยู่ๆถามคำถามหนึ่งตกลงพระเจ้ามีจริงไหมนั่นดูสิเป็นอย่างนั้นบางคนทุกอย่างในชีวิตไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคิดไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังแล้วก็ไม่พอใจพระเจ้าโอ้อีกสารพัดพี่น้องคิดเอาเถอะทุกอย่างมันกำลังทุกวันนี้มีหลายอย่างที่กำลังดึงเราออกไปจากทางของพระเจ้าสิ่งเหล่านี้แหละครับจะทำให้เราหลงไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้าบางครั้งพระพรของพระเจ้าก็ทำให้เราหลงได้อย่าคิดว่าไม่ได้เมื่อเรารับพระพรของพระเจ้าแล้วเราไม่ได้รับพระพรของพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้องด้วยรู้ว่าใครเป็นผู้ให้และใครเป็นเจ้าของสุดท้ายเราตาบี้ตาบันที่จะอยู่กับพระพรนั้นจนสุดท้ายหันมาดูอีกทีหนึ่งเอาหายห่างไปจากพระเจ้าไกลโขแล้วพี่น้องที่รักทั้งหลายเมื่อเราได้รับพระพรโดยที่เราไม่รู้ว่าพระพรนั้นมาจากพระเจ้าโดยที่เราไม่ได้ตระหนักและมีท่าทีที่ถูกต้องพี่น้องที่รักทั้งหลายพระพรนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่นำเราห่างไกลจากพระเจ้าก็ได้หลงเพราะอะไรเพราะเราจะหลงไหลอยู่กับมันทุ่มเทอยู่กับมันให้เวลากับสิ่งนั้นมากกว่าที่จะให้เวลากับพระเจ้าสุดท้ายตัวเราห่างไกลจากพระเจ้าโดยไม่รู้ตัวแม่ค้าออนไลน์ของเราเหมือนเดมัสเป็นยังไงครับเริ่มต้นดีจบไม่ดีเริ่มต้นอย่างยิ่งใหญ่เริ่มต้นอย่างพระเอกหนังจบลงอย่างเดินผู้ร้ายจากเปาโลบอกว่าอะไรบัดนี้เดมัสทิ้งข้าพเจ้าไปเสียแล้วพี่น้องที่รักเดินอย่างสวยงามจบลงที่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์เริ่มด้วยความเชื่อจบลงที่เนื้อหนังขออย่าให้เป็นอย่างนั้นในชีวิตของมัทธิวบทที่10 ข้อ 38บอกว่าอะไรและผู้ใดที่ไม่รับเอากางเขนของตนตามเราไปผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเราใครที่ไม่แบกกางเขนตามพระองค์บอกว่าไม่มีค่ากับพระองค์2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 10เราแบกความตายของพระเยซูไว้ที่กายเราเสมอเพื่อว่าชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในกายของเราด้วยเห็นไหมครับพี่น้องเราแบกความตายของพระเยซูไว้ในกายของเราอยู่เสมอมันเป็นการย้ำมันเป็นการเตือนตัวเองให้เราจำนนกับพระองค์และดำเนินติดตามพระองค์ในทุกๆวันพี่น้องที่รักพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตที่เป็นสาวกของพระองค์ในทุกๆหนแห่งที่เราดำเนินไปการเป็นคริสเตียนไม่ใช่เพียงแค่การนมัสการพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอในวันอาทิตย์ไม่ใช่มันมากกว่านั้นวิถีชีวิตของเราทุกสิ่งที่เราสะท้อนออกไปมันกำลังสื่อและบ่งบอกว่าเราเป็นคนของพระเจ้าและเราสื่อและบ่งบอกออกไปแบบไหนล่ะ
พี่น้องขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาการแบกการเข็นติดตามพระคิดไม่ใช่ประสบการณ์ที่ไร้ซึ่งความสุขขอได้จดจำดีๆแต่ในทางตรงกันข้ามกันพี่น้องคนที่แบกการเข็นติดตามพระคิดพี่น้องคนที่มองการเข็นคนที่แบกการเข็นและมองการเข็นว่าเป็นเรื่องที่ดีและพร้อมที่จะแบกรับไว้ด้วยความเต็มใจพี่น้องคนเหล่านั้นก็จะรู้ว่าการเข็นของพระเจ้าไม่ใช่เป็นภาระหนักสำหรับชีวิตจำไว้เลยเมื่อเรารักเราไม่คิดว่าเป็นภาระไม่มีใครคิดว่าลูกเป็นภาระเพราะว่ารักลูกหรือว่าลูกเป็นภาระหรอบางครั้งเราแอบคิดอย่างนั้นว่าเราหงุดหงิดบ้างโมโหบ้างเมื่อลูกไม่ได้ดังใจจริงๆแล้วในใจลึกๆแล้วลูกคือของขวัญคือพระพรไม่มีใครคิดว่าลูกเป็นภาระถ้าเราคิดว่าการแบกการเข็นเป็นภาระพี่น้องมันจะหนักแต่ถ้าเราคิดว่าการแบกการเข็นด้วยความเต็มใจด้วยหัวใจที่ยอมรับและเรียนรู้ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรามันไม่ใช่ภาระนกไม่เคยคิดว่าปีกของมันเป็นภาระของมันแม้ว่าปีกมันอาจจะใหญ่กว่าตัวมันสิแต่มันไม่เคยคิดว่าปีกของมันคือภาระฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อเราแบกการเข็นด้วยความเต็มใจด้วยความรับไว้ด้วยความชื่นชมดีๆเราจะไม่คิดว่าการเข็นนั้นเป็นภาระเพราะว่ามัทธิวบทที่11ข้อ29และ30บอกอะไรจงเอาแอกของเราแบกไว้และเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อมและจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบาพระเจ้าเมตตาพี่น้องเมื่อเรายอมให้พระเจ้าได้ครอบครองชีวิตของเราเมื่อเรากำลังแบกการเข็นติดตามพระองค์มันกำลังบอกว่าเรายอมจำนนในพระองค์นำหน้าในชีวิตเรายอมจำนนพระองค์ครอบครองชีวิตของเราและเราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระที่หนักแต่เราจะดำเนินชีวิตติดตามพระองค์จนถึงที่สุดในทุกๆวันไม่ใช่แค่บางวันแต่เป็นทุกวันที่เราดำเนินชีวิตอยู่ขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้าช่วยเราพี่น้องครับใน1ทิโมธีบทที่6ข้อ17บอกว่าอะไรสำหรับคนเหล่านั้นที่มั่งมีฝ่ายโลกจงกำชับเขาย้ายมีฐานมานะทิฏฐิหรือให้เขามุ่งหวังในทรัพย์ที่ไม่เที่ยงแต่จงหวังในพระเจ้าผู้ทรงประทานทุกสิ่งเพื่อความสะดวกสบายของเราพี่น้องเห็นไหมครับแต่ให้มุ่งหวังในพระเจ้าผู้ทรงประทานทุกสิ่งแก่เราอย่างบริบูรณ์พี่น้องความหมายคืออย่างนั้นนะเราเป็นของพระองค์เราเป็นของพระองค์เราจึงหวังในพระองค์นะครับเราไม่ได้มุ่งหวังในกิจการของโลกนี้แต่เรามุ่งหวังในพระเจ้าผู้ทรงประทานทุกสิ่งแก่เราอย่างบริบูรณ์พี่น้องที่รักขอพระเจ้าเมตตาเพราะพระองค์ทรงซื้อเราไว้แล้วเราเป็นของพระองค์และโดยการยอมจำนนให้พระองค์พี่น้องทุกสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตจึงสะท้อนว่าเราเป็นเพียงแค่ผู้เอาราคาไม่ใช่เจ้าของแต่ทุกอย่างนั้นพระเจ้าได้ทรงประทานมาไว้เพื่อเราได้ชื่นชมนั่นขอพระเจ้าเมตตาเมื่อเรามีท่าทีและคิดอย่างนี้ทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างสุขสบายคือเราไม่ยึดติดหลายปีที่ผ่านมาในอดีตเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเซอร์จอห์นแลมเนสเขาเป็นคนที่อยู่ในเมืองฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ประเทศอังกฤษในขณะที่เซอร์จอห์นยังคงเป็นหนุ่มอยู่ในยุคสมัยโบราณในอดีตเซอร์จอห์นได้เล็งเห็นว่าตำแหน่งที่ตั้งของเมืองฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยซึ่งอยู่ในแถบยอร์กเชียร์ของอังกฤษเนี่ยเมืองนี้จะกลายเป็นเมืองที่เป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่และเขามั่นใจว่าเมืองนี้จะมีมูลค่าสูงมากเซอร์จอห์นผู้ซึ่งมีสายตาที่กว้างไกลกว่าทุกคนเขาเป็นอัศวินเขาเป็นนักรบและเมื่อเสร็จสิ้นการรบการศึกทั้งหลายพี่น้องเขาได้อยู่ที่เมืองนี้และเขามีสายตาที่เฉียบแหลมกว่าทุกคนเขารู้ว่าเมืองนี้เป็นเมืองท่าที่สำคัญในอนาคตเป็นแหล่งอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตจะเป็นศูนย์กลางเขาวางแผนซื้อที่ดินของเมืองนี้ทั้งหมดหลายปีผ่านไปเขาค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อโดยที่ไม่มีใครรู้เหมือนกับที่เขารู้เรียกได้ว่าเขามีสายตาที่กว้างไกลสุดท้ายก็กว้านซื้อได้เกือบทั้งหมดแต่ติดอยู่ที่เดียวที่เขาซื้อไม่ได้กระท่อมหลังเล็กๆกับสวนดอกไม้กับแปลงดอกไม้แปลงหนึ่งบ้านหลังเล็กๆเจ้าของคือแครกเกอร์คือสมาคมที่เคร่งศาสนาในเวลานั้นและชายหนุ่มคนหนึ่ง
ที่อยู่ในสมาคมแครกเกอร์นี้เป็นเจ้าของบ้านนั้นนะเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นเซอร์จอห์นก็สั่งคนเนี่ยไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็ให้ราคาสูงชายหนุ่มคนนี้ไม่ซื้อไม่ขายไม่ยอมขายเวลาผ่านไปนานเซอร์จอห์นทนไม่ได้หงุดหงิดก็เลยไปเองเลยและหวังในใจว่าการปรากฏตัวของเขาจะทำให้ชายหนุ่มคนนี้นับถือและเคารพเพราะว่าเขานั้นไม่ธรรมดาเป็นระดับท่านเซอร์นะครับชายหนุ่มคนนี้ก็รู้ว่าการมาของเซอร์จอห์นนี้หมายความว่าจะหมายเอาที่ดินของเขาให้ได้เมื่อเซอร์จอห์นมาถึงก็ถามชายหนุ่มคนนี้ว่าท่านจะยอมรับข้อเสนอนี้ไหมถ้าข้าพเจ้าจะเอาเหรียญทองวางเต็มพื้นห้องทุกกระเบียดนิ้วในกระท่อมของท่านเพื่อขอซื้อที่ดินแปลงนี้จากท่านเอาเหรียญทองวางเต็มพื้นกระท่อมทุกกระเบียดนิ้วไม่ให้มีช่องว่างโดยเอาเหรียญทองไปวางชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดามองหน้าเซอร์จอห์นและตอบว่าข้าพเจ้าคงไม่ขายแต่ถ้าท่านเอาเหรียญทองวางแบบเดียวกันแต่วางในแนวตั้งจนเต็มพื้นดินจนเต็มพื้นกระท่อมข้าพเจ้าคงขายนี่คือความคิดของชายหนุ่มที่แยบยลมากเซอร์จอห์นบอกว่าเจ้าเหรียญทองนั้นวางที่พื้นแปะให้เต็มแต่ชายหนุ่มเรียกว่าขายก็ได้แต่อย่าวางแนวนอนขอให้วางแนวตั้งและวางให้เต็มพื้นห้องเซอร์จอห์นก็รู้ว่าคงไม่มีใครที่จะทำอย่างนั้นได้เพราะว่าต้องใช้เหรียญทองจำนวนมากกว่าจะได้ที่ดินนี้นะสุดท้ายเซอร์จอห์นก็โกรธและก็ต้องล่ำลาจากชายหนุ่มคนนี้พี่น้องก่อนที่จะจากกันเซอร์จอห์นไปด้วยความผิดหวังแต่ชายหนุ่มคนนี้กล่าวกับเซอร์จอห์นบอกว่าท่านเซอร์ครับขอท่านกรุณาได้โปรดจดจำไว้นะครับว่า Huddersfield Town เป็นทั้งของท่านและของผม Huddersfield Town เป็นทั้งของท่านและของผมถึงแม้ว่าเขาจะเป็นที่ดินเพียงผืนเล็กๆในเมืองแต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งเมืองนั้นเป็นของเซอร์จอห์นยังมีผืนดินเล็กๆเป็นของชายหนุ่มคนนี้อยู่และเขายังคงมีอภิสิทธิ์ที่จะเดินไปยังผืนดินของเขาแล้วผ่านผืนดินของเซอร์จอห์นได้พี่น้องที่รักทั้งหลายแบบเดียวกันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเราเช่นเดียวกันหากเราได้ให้พระเยซูเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตของเราเพียงแค่บางส่วนซาตานก็จะทูลกับพระองค์ได้ว่าสาวกคนนี้เป็นทั้งของพระองค์และของข้าเขาเป็นคริสเตียนที่ทำงานรับใช้พระองค์ก็จริงแต่ข้าก็ครอบครองชีวิตของเขาส่วนหนึ่งด้วยเช่นกันเหมือนกับพระเจ้าเมตตาเมื่อเรารับเอาการเขียนของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตเราไม่เปิดที่ว่างให้กับใครหรือสิ่งใดนอกเหนือจากพระเจ้าเท่านั้นพระองค์ทรงครอบครองพระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเรานั้นพระเจ้าได้โปรดเมตตาให้เราเองดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่แบกกางเขนในทุกๆวันเพื่อชีวิตเราที่ตอบสนองออกมานั้นสะท้อนออกมานั้นจะทำให้ผู้คนได้ตระหนักและรับรู้ว่าเราคือสาวกของพระเยซูเจ้าให้เราอธิษฐานพระเจ้าผู้สูงสุดขอพระเจ้าช่วยในเวลาที่ข้าพเจ้าต้องแบกกางเขนของพระองค์ขอพระสัญญาของพระองค์เป็นจริงที่กางเขนนั้นจะไม่เป็นภาระแต่เป็นความชิดชมยินดีเพราะว่าข้าพเจ้าอยู่ภายใต้การครอบครองและปกครองของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำในทุกวันในทุกเวลาที่ดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ในโลกใบนี้ที่ข้าพเจ้าจะแบกกางเขนของพระองค์ไว้เสมอสรรเสริญต่อพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักข้าพเจ้าอธิษฐานขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมทางคริสตจักรแบปติสต์สงขลาหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับพระพรได้รับคำหนุนใจตลอดจนถึง
ข้อคิดในการดำเนินชีวิตผ่านทางพระวจนะและคำเทศนานะครับ หากพี่น้องที่สนใจอยากจะรู้จักกับพระเจ้าสามารถที่จะติดต่อกับคริสตจักรใกล้บ้านของท่านได้หรือสามารถติดต่อเราได้ที่ Facebook คริสตจักรแบปติสต์สงขลานะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ